นี่ฟ้ามาเร็วเอาอธิษฐานก่อนอุ้ยเลยได้จุดตึงที่จมเลยที่แรงว่าจีวรปลาแล้วจ้าถูให้ตู้รางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสัก30 ล้านทีเถอะโต๊ะปืนตั้ง30 ล้านเลยเจอที่ใบเนี่ยโต๊ะปืนตั้ง30 ล้านเลยสาธุให้เป็นเศรษฐีให้ร่ำให้รวยสาธุ ให้เราไม่รวยเป็นเท็จี้อะไรก็ไม่ใช่แต่นี่ข้าวปัดไข่ต้มมาม่าจีจกเหมือนปื้อเราได้เป็นเท็จี้สาธุให้โหลเรียนหนังสือเก่งๆให้โหลเป็นเด็กดีเรียนได้เกรดสี่เป็นวิชาเด้อเอ้ยลำเล่นให้ตั้งโรงเรียนที่วันแต่ได้มันดีเออ